เราผู้บริโภคมีทางเลือกอะไรบ้างเราไม่รู้ว่าอาหารที่เรากินมาจากที่ไหนใครปลูกไม่รู้ข้อมูลที่มาใดๆไม่รู้ว่าใช้สารเคมีเยอะแค่ไหนเมื่อไม่มีทางเลือกจึงต้องหลับหูหลับตาบริโภคโดยหวังแค่ว่าคงไม่เป็นไรส่วนเราเกษตรกรเราเองไม่อยากเจ็บป่วยจากการใช้สารเคมีแต่ยังอยากมีรายได้เลี้ยงดูครอบครัวมีชีวิตที่ดีไม่มีหนี้สินไม่อยากสูญเสียป่าต้นน้ำไม่อยากอยู่กับฝุ่นหมอกควันพิษจากการเผาแผ้วถางไร่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เมื่อต่างอิ่มท้องแต่รู้สึกไม่มั่นคงไม่มั่นใจเหมือนติดอยู่ในวังวนรูปแบบการผลิตการบริโภคแบบเดิมที่ช่างไม่มีความยั่งยืนเรามีทางเลือกอะไรบ้างจังหวัดน่านป่าต้นน้ำที่เคยอุดมสมบูรณ์ปัจจุบันถูกทำลายจากเกษตรเชิงเดี่ยวเช่นการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เกษตรกรส่วนใหญ่ติดอยู่ในวังวนหนี้สินคุณภาพชีวิตไม่ดีระบบอาหารท้องถิ่นล่มสลายถึงแม้เป็นเกษตรกรแต่ยังคงต้องซื้อข้าวปลาอาหารจากที่อื่นพืชผักทั่วไปสวยก็จริงแต่ไม่ปลอดภัยเราขายคนอื่นเราก็ไม่สบายใจเรากินก็ไม่ค่อยมั่นใจในการกินก็เลยมีแนวคิดว่าเราทำยังไงเราถึงจะหันมาทำเรื่องที่ปลอดภัยกับชีวิตโครงการสร้างอาหารยั่งยืนฟื้นคืนป่าน่านจึงเกิดขึ้นด้วยความร่วมมือของหลายภาคส่วนทั้งเกษตรกรผู้ผลิตเองกลุ่มเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์จังหวัดน่านองค์กรพัฒนาเอกชนอย่าง WWF Thailand Central Group และ Top Supermarket รวมทั้งมูลนิธินวัตกรรมเกษตรอินทรีย์ไทยโครงการนี้เลยเลือกเอาพื้นที่จังหวัดน่านแล้วก็เชียงใหม่เองเนี่ยเป็นพื้นที่กรณีศึกษาที่จะนำเอาหลักการบริโภคและผลิตที่ยั่งยืนเนี่ยมาประยุกต์ใช้ในการแก้ปัญหาโมเดลการแก้ปัญหาเองเนี่ยทางภาคการผลิตเองเนี่ยเกษตรกรเราก็สนับสนุนด้านองค์ความรู้ที่จะเป็นแรงจูงใจในการปรับเปลี่ยนจากการผลิตที่ไม่ยั่งยืนหรือว่าการทำพืชเชิงเดี่ยวการปลูกข้าวโพดหรือว่าอื่นๆเนี่ยให้มาสู่เกษตรแบบผสมผสานพืช3อย่างประโยชน์4อย่างการปรับเปลี่ยนพื้นที่การฟื้นผืนดินที่เสื่อมโทรมขึ้นมาให้ดินมันมีชีวิตมากขึ้นนะฮะปัจจัยการผลิตเรื่องของน้ำเราจะทำกันอย่างไรเพื่อสนับสนุนเกษตรกรให้เปลี่ยนจากเกษตรเชิงเดี่ยวเคมีล้วนๆสู่การทำเกษตรอินทรีย์ให้เป็นที่ยอมรับของตลาดจึงเกิดกิจกรรมการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการเวทีชาวบ้านในหลายพื้นที่ของจังหวัดน่านและเชียงใหม่เพื่อเสริมองค์ความรู้สร้างความเข้าใจวิเคราะห์ปัญหาและทำงานร่วมกันกับเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรกรเจ้าบ้านระบบรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วม Participatory Guarantee System ที่ใช้แพร่หลายกันในหลายประเทศถูกนำมาใช้ซึ่งเป็นระบบที่ท้องถิ่นสามารถใช้จัดการตนเองได้ชุมชนกลุ่มเกษตรกรต่างมีส่วนร่วมในการรับรองและแลกเปลี่ยนองค์ความรู้การทำเกษตรกรรมยั่งยืนสมาชิกที่เข้าร่วมจะต้องจัดทำแผนการผลิตแปลงเกษตรอินทรีย์ปลอดเคมี 100% โดยมีรายละเอียดแผนที่แปลงผลิตชนิดพืชชนิดสัตว์ปริมาณผลผลิตชัดเจนครบถ้วนรวมทั้งเกษตรกรต้องปฏิบัติตามข้อตกลงทุกข้ออย่างเคร่งครัดเมื่อครบกำหนดรอบการตรวจแปลงเกษตรอินทรีย์ของใครที่ผ่านเงื่อนไขจะได้การรับรองว่าได้มาตรฐานเกษตรกรรมยั่งยืนผ่านการรับรองแบบมีส่วนร่วมพอดีพืชอินทรีย์เนี่ยมันก็สามารถอัพราคาขึ้นมาได้เพราะความมั่นใจของผู้บริโภคมีสูงผมก็เปลี่ยนทำฟักทองนี่มันจะปลอดสารพิษผมไม่ได้ฝุ่นยาฝุ่นอย่างช่างยางเลยนะใช่ปุ๋ยมักทั้งนั้นเลยใส่ขึ้นมาดินดีนะก็ดินก็เริ่มดีมาละว่าแมลงยังเกาะอยู่ในมันมีสารพิษเลยยังเต่าท้องยังเกาะอยู่เลยผลผลิตที่ได้จากการรับรองก็จะได้รับการยอมรับจากตลาดผู้บริโภคตัวแทนจำหน่ายเอกชนอย่าง Tops และ Central จะเป็นผู้รับซื้อไปขายทั่วประเทศหน่วยงานภายในกลุ่ม Central แล้วก็มีทั้งศูนย์การค้าห้างสรรพสินค้านะครับโรงแรมแล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเป็นช่องทางในการตลาดนะครับช่องทางในการจัดจำหน่ายก็อยากจะให้ผู้บริโภคนะครับโดยเฉพาะคนที่อาศัยอยู่ในเมืองได้มีพืชผักผลไม้ที่มีคุณภาพนะครับไร้สารพิษในขณะเดียวกันเนี่ยก็ยังเป็นการช่วยส่งเสริมเกษตรกรเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับทั้งผู้ปลูกและก็ผู้บริโภคครับ
อีกหนึ่งนวัตกรรมเสริมพลังที่สำคัญคือการพัฒนาเทคโนโลยีสมาร์ทฟาร์มิงในรูปแบบแอปพลิเคชันใช้สะดวกเรามาช่วยเอาเทคโนโลยีของตัวเราเนี่ยมาช่วยเกษตรกรในการเพิ่มผลผลิตและมาบริหารจัดการแปลงออร์แกนิกให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ส่วนผู้บริโภคปลายทางนั้นก็สามารถมีส่วนช่วยฟื้นฟูพื้นที่สีเขียวป่าต้นน้ำผ่านการบริโภคอาหารที่มาจากแหล่งผลิตที่ยั่งยืนโดยสามารถรับรู้เรื่องราวของพื้นที่ผลิตอาหารและรู้จักกับเกษตรกรเจ้าของแปลงโดยใช้เครื่องมือ traceability หรือระบบการตรวจสอบย้อนกลับซึ่งจะเชื่อมโยงผู้บริโภคและผู้ผลิตเข้าไว้ด้วยกันอีกหน่อยเนี่ยผู้บริโภคเดินเข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตในกรุงเทพหยิบฟักทองขึ้นมา1 ลูกสามารถเอาโทรศัพท์สแกนฟักทองนี้สามารถรู้เลยว่าเกษตรกรชื่อนายสมชายมาจากจังหวัดน่านปลูกด้วยวิถีออร์แกนิกจริงหรือเปล่าทำให้เรามี traceability ข้อมูลมาหมดเลยซึ่งเป็นเทรนด์ที่กำลังมาแรงนะครับถ้าเราไปดูที่ยุโรปออสเตรเลียหรืออเมริกาเนี่ยผู้บริโภคหรือ consumer เนี่ยสนใจข้อมูลพวกนี้มากคือเขาอยากรู้ว่าผักผลไม้ที่เขากินรับประทานเนี่ยมันมีคุณภาพผ่านมาตรฐานจริงหรือเปล่าเพราะตอนนี้คนเริ่มมี health conscious คือเริ่มกลัวสารเคมีคือความมั่นคงทางอาหารที่เรามุ่งหวังและอยากให้เกิดขึ้นเร็วที่สุดคืออธิปไตยในการเลือกบริโภคและการผลิตนี่จึงเป็นความหวังและโอกาสสำคัญที่พวกเราทุกคนจะมีส่วนร่วมสร้างรูปแบบการผลิตและการบริโภคอาหารที่ยั่งยืนพร้อมทั้งด้วยช่วยฟื้นคืนป่าผู้ให้ชีวิต